ใหม่กิฟฟรีนไฮยาอินเทนซีฟไวท์เทนนิ่งพรีซีรัมผสมผสานไฮยาลูรอน 100% Natural จากเยอรมันซากุระเอ็กซ์แทรจากเกาหลีฟลาวเวอร์เอ็กซ์แทรอันทรงคุณค่าจากฝรั่งเศสและคาเวลามเอ็กซ์แทรจากออสเตรเลียมอบผิวชุ่มชื่นขาวใสเรียบเนียนเด้งดุดผิวเด็กใน 14 วันเพียงทาไฮยาอินเทนซีฟไวท์เทนนิ่งพรีซีรัมขั้นตอนแรกของการบำรุงทุกเช้าเย็น2. วอร์มครีมให้ยา 3D Complex Cream แล้วทาให้ทั่วใบหน้าเพราะมีโมเลกุลที่ต่างกันถึง 3 ขนาดจึงสามารถบำรุงผิวได้ลึกทุกชั้นผิว 3. ก่อนนอนใช้ไฮยา Booster Sleeping Mask ล็อกความชุ่มชื่นได้ยาวนานเท่านี้ก็ชุ่มชื่นขาวใสเด้งได้ทุกวัน